บางครั้งคุณอาจรู้สึกหงุดหงิดเมื่อไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนหรือคำศัพท์ทางการเงินที่คนอื่นคุยกันในงานปาร์ตี้แม้จะมีหลายคนพูดถึงความสำคัญของความรู้ทางการเงินผ่านหนังสือหรือผ่านวิดีโอออนไลน์ต่างๆเช่นบน YouTube แต่ก็มีเพียงไม่กี่คนที่อธิบายได้ชัดเจนว่ามันคืออะไรบ้างและมีผลต่อชีวิตเรายังไงบางคำแนะนำอาจไม่เหมาะสมกับคนที่มีรายได้น้อยด้วยซ้ำอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นทุกเดือนเพราะจริงๆเงินแต่ละเดือนอาจจะแทบไม่พอใช้อยู่แล้ว การถามคำถามที่ดีเป็นก้าวแรกในการเรียนรู้บางครั้งอุปสรรคจากโลกภายนอกเช่นธนาคารหรือที่ปรึกษาทางการเงินก็มักจะใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนและเข้าใจยากรวมถึงความไม่แน่นอนในงานและรายได้ที่จำกัดอาจทำให้เราเผชิญกับปัญหาหนี้สินได้แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันครับกับสรุปหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่า A Money User Guide ความรู้ในวันนี้แม้จะเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยปรับปรุงสถานการณ์การเงินของคุณได้ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่จะเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของเราในการจัดการกับเงินแบบ Step by Step พร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้มาพบกับผมนิววีรชัยนะครับกับสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Money A User Guide ที่เขียนโดยคุณลอร่าวิทลีย์นะครับซึ่งวันนี้ผมจะขออนุญาตนำบางส่วนบางตอนของหนังสือเล่มนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามีเนื้อหาอย่างไรบ้างเรามาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับคือปัญหาการซื้อบ้านในฝันหลายๆคนกำลังอาจจะจินตนาการถึงการซื้อบ้านหลังแรกและกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการพบปะกับนายหน้าหรือตัวแทนขายบ้านการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้ามาหรือการเลือกโต๊ะข้างเตียงที่อีเกียบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดถึงปัญหาเรื่องการผ่อนบ้านการกู้ยืมเงินสำหรับบ้านหลังแรกหรือการผ่านการตรวจสอบของธนาคารนั่นคือในความฝันที่สมบูรณ์แบบของเราทุกคนครับแต่ในความเป็นจริงบางครั้งมันอาจจะไม่ง่ายดายขนาดนั้นทุกคนต้องการมีบ้านเป็นของตัวเองทั้งนั้นแต่ความกระตือรือร้นอาจจะจางหายไปเมื่อเราเห็นราคาบ้านในปัจจุบันและอาจจะหนักมากขึ้นเมื่อพบกับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมต่างๆเช่นภาษีค่าโอนค่าจดจำนองและอื่นๆในปัจจุบันราคาบ้านปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยขึ้นอยู่กับโลเคชันหรือที่เราต้องการอยู่บางครั้งเราอาจจะต้องเลือกระหว่างเดินทาง 2-3 ชั่วโมงจากบ้านที่ชานเมืองที่น่ารักของเราหรือการเช่าอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กที่อยู่ห่างจากที่ทำงานเพียงแค่ไม่เกิน20นาทีซึ่งนั่นเป็นปัญหาทั่วไปของชนชั้นกลางโดยส่วนใหญ่ครับแน่นอนว่าคุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามพิจารณาคำแนะนำเหล่านี้ก่อนตัดสินใจครับถ้าคุณกำลังจะซื้อบ้านพยายามหาเงินดาวน์ให้ได้มากที่สุดครับยิ่งมากยิ่งดีพอจะได้เงื่อนไขในการกู้และผ่อนชำระที่ดีขึ้นแน่นอนและต่อมาพยายามตรวจสอบความน่าเชื่อถือทางเครดิตของคุณอย่างน้อย6เดือนก่อนยื่นกู้นะครับแต่ต่อไปนะครับพยายามชำระหนี้บ้านให้เร็วและสั้นที่สุดเพื่อจะได้เป็นเจ้าของบ้านเร็วๆนะครับแล้วก็ประหยัดค่าดอกเบี้ยไปอีกเยอะเลยและสุดท้ายครับอย่าท้อแท้ในการต่อสู้เพื่อความฝันของคุณบางครั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อาจมีขั้นตอนที่เยอะและยุ่งยากเป็นเรื่องปกติแต่อีกทางหนึ่งครับถ้าคุณกำลังเลือกการที่จะเช่าบ้านถ้าเป็นไปได้ให้เช่าจากเจ้าของโดยตรงครับเพราะจะถูกกว่าการเช่าผ่านตัวแทนหรือในหน้าต่างๆและพยายามอ่านข้อตกลงให้ละเอียดก่อนที่จะเซ็นสัญญาเช่าตรวจสอบบัตรประจำตัวและเอกสารทรัพย์สินของเจ้าของบ้านหรือตัวแทนให้ดีก่อนและต้องไม่ลืมที่จะเตรียมเงินจ่ายมาค่ามัดจำล่วงหน้าซึ่งคุณจะได้คืนเมื่อย้ายออกหากไม่มีอะไรเสียหายนะครับและอีกข้อที่สำคัญนะครับอย่าลืมบันทึกมิเตอร์น้ำไฟให้เรียบร้อยเมื่อคุณย้ายเข้ามาจะได้ไม่ต้องจ่ายส่วนต่างของผู้เช่าคนก่อนหน้าและอย่าลืมแจ้งตัวเลขนั้นให้กับผู้ให้เช่าทันทีเมื่อเข้าอยู่นะครับและสุดท้ายครับทำความเข้าใจสิทธิ์และหน้าที่ของคุณในฐานะผู้เช่าการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆเช่นการเปลี่ยนถ่านในเครื่องตรวจจับควันหรือหลอดไฟอาจจะเป็นหน้าที่ของเราเองแต่เจ้าของบ้านต้องจัดการซ่อมแซมอุปกรณ์หลักๆที่สำคัญเพื่อให้บ้านหรือห้องพักนั้นสามารถพร้อมอยู่อาศัยได้เรามาต่อกันที่หัวข้อที่2นะครับคือการขุดหลุมหนี้สินทางการเงินเคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับเมื่อมองไปที่รองเท้าคู่ใหม่หรืออุปกรณ์แกดเจ็ตต่างๆแล้วรู้ตัวว่าวันนี้มีเงินไม่พอซื้อเราอาจจะรู้สึกแบบนี้ในหลายๆครั้งโดยเฉพาะเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราต้องการหรืออยากได้จริงๆบางครั้งเราอาจจะหาทางได้มันมาโดยใช้บัตรเครดิตรูดซื้อไปแต่พอได้ของเหล่านั้นมาแล้วในที่สุดความตื่นเต้นและความสุขจากการได้ของใหม่ก็จางหายไปและเป็นคุณเองที่รู้สึกแย่จากภาระหนี้บัตรเครดิตที่สูงขึ้นที่ต้องผ่อนชำระเป็นรายเดือนการซื้อของอย่างวู่วามและการใช้บัตรเครดิตเหมือนกับการขุดหลุมหนี้สินทางการเงินให้กับตัวเองครับมันยากที่จะปฏิเสธที่จะซื้อของเหล่านั้น
โดยเฉพาะเมื่อคุณคิดว่าคุณทำงานหนักมากแล้วและสมควรได้รับของเหล่านั้นเป็นรางวัลในชีวิตความเครียดจากการใช้ชีวิตและความต้องการความพึงพอใจในทันทีอาจดึงดูดคุณให้ช้อปปิ้งและใช้จ่ายเกินตัวได้ครับวิธีเดียวที่จะหลุดพ้นจากหนี้สินคือการตั้งงบประมาณและควบคุมค่าใช้จ่ายให้อยู่ในกรอบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับบางคนการลดค่าใช้จ่ายอาจจะดูเหมือนการทรมานตัวเองแต่นั่นคือทางเดียวที่จะชำระหนี้ก้อนใหญ่ๆได้เช่นหนี้ซื้อบ้านและหนี้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่อาจจำกัดโอกาสทางการเงินเราไปได้หลายสิบปีเลยวันนี้เลยมีเคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้มาฝากกันครับเพื่อการจัดการจัดสรรงบประมาณได้ง่ายยิ่งขึ้นข้อแรกครับประเมินสถานการณ์ทางการเงินปัจจุบันของคุณว่ามีรายได้เท่าไหร่ทั้งก่อนและหลังจ่ายหนี้ในแต่ละเดือนมีเงินเหลือใช้ถึงสิ้นเดือนหรือไม่ใช้จ่ายไปกับอะไรมากที่สุดและสามารถออมเงินได้เท่าไหร่ในทุกๆเดือนข้อ2ครับหาแอปพลิเคชันจัดการงบประมาณหรือจัดการรายได้มาควบคุมครับเพื่อติดตามค่าใช้จ่ายของคุณอาจทำมันด้วย Excel ก็ได้แต่แอปพลิเคชันสามารถจัดระเบียบวิเคราะห์และจำแนกประเภทการใช้จ่ายของคุณได้ดีกว่าเพราะมันจะช่วยประหยัดเวลาของเราได้มากกว่าด้วยครับข้อ3ครับใช้เงินสดวิธีนี้ช่วยให้เราติดตามการไหลเข้าออกของเงินและทราบว่าเรามีเงินเหลือเท่าไหร่จริงๆได้ง่ายกว่าข้อที่3ครับความลับของคนรวยนักวางแผนการเงินมักบอกเราว่าการออมและการลงทุนคือวิธีที่ง่ายและได้ผลในการสร้างอิสรภาพทางการเงินแต่มันจริงหรือเปล่าการเก็บเงินสดในขวดอาจจะมีประโยชน์ถ้าคุณกำลังเก็บเงินซื้อจักรยานใหม่หรือแค่เพื่อชำระหนี้ให้เพื่อนแต่ถ้ามองในระยะยาววิธีนี้มักไม่ค่อยได้ผลเพราะเงินของคุณจะถูกกัดก่อนโดยเงินเฟ้ออย่างช้าๆแต่ค่อนข้างแน่นอนแล้วยิ่งสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจไม่แน่นอนมันอาจจะส่งผลกระทบเชิงลบกับเงินออมของคุณได้ค่อนข้างแน่นอนเช่นกันในทางกลับกันการลงทุนจะคุ้มค่าในระยะยาวเท่านั้นนั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถถอนเงินได้ตามต้องการเช่นเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวหรือซื้อชุดแต่งงานที่แพงมากๆการลงทุนต้องการความมุ่งมั่นและความเข้าใจว่าคุณอาจจะได้รับผลกำไรในระยะยาวคือต้องให้เวลาผ่านไป10ปี20ปีหรือ30ปีขึ้นอยู่กับประเภทการลงทุนของคุณซึ่งโดยปกติแล้วยิ่งคุณถือสินทรัพย์ไว้นานเท่าไหร่คุณก็จะได้รับรายได้มากขึ้นเท่านั้นดังนั้นทั้งสองทางเลือกจึงทำงานร่วมกันได้คุณอาจออมเงินเพื่อจุดประสงค์ที่ชัดเจนเช่นการซื้อรถซื้อบ้านหรือสร้างจุดปลอดภัยทางการเงินที่จะกลายเป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยในกรณีฉุกเฉินและคุณอาจเริ่มซื้อทรัพย์สินเมื่อคุณมีรายได้ที่มั่นคงแล้วซึ่งครอบคลุมความต้องการของคุณและมีแผนทางการเงินสำหรับสำรองใช้ในอนาคตลองพิจารณาขั้นตอนเหล่านี้ครับก่อนจะเปลี่ยนเงินของคุณเป็นการลงทุนข้อ 1. ศึกษาตัวเลือกการลงทุนที่มีในประเทศครับตัวอย่างเช่นบางประเทศเสนอกองทุนบำนาญที่ทำงานหรือบางที่มีตลาดหุ้นหรือพันธบัตรสำหรับการลงทุนส่วนบุคคลซึ่งสมัยนี้สามารถจัดการได้ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆได้อย่างง่ายดายแล้วข้อ 2. ตัดสินใจว่าจะนำเงินจำนวนเท่าไหร่ในการที่จะลงทุนรายสัปดาห์รายเดือนหรือรายปีหลีกเลี่ยงการลงทุนมากเกินไปจนทำให้ชีวิตคุณลำบากจนเกินไปการลงทุนควรทำให้อนาคตของคุณร่ำรวยแต่ไม่ใช่ทำให้ปัจจุบันของคุณเกิดปัญหาได้และสุดท้ายข้อ 3. เตรียมความคิดของคุณสำหรับเป้าหมายทางการเงินระยะยาวมองการลงทุนเป็นความสบายและอิสระที่คุณมอบให้กับตัวคุณเองในอนาคตข้อที่ 4 ครับให้ซีซ่าในสิ่งที่เป็นของซีซ่าอันนี้เป็นสำนวนนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับว่ารายละเอียดในสำนวนนี้คืออะไรภาษีเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานแล้วคุณอาจรู้สึกว่ามีหน้าที่และถูกภาระจากการยื่นภาษีเหมือนคนในอดีตหลายศตวรรษทำมาไม่มีใครชอบที่ต้องจ่ายส่วนหนึ่งของเงินเดือนเพื่อสาธารณประโยชน์หรอกครับแต่การจ่ายภาษีช่วยให้เราได้รับการศึกษาจากโรงเรียนสาธารณะในบางประเทศนะครับขับรถบนถนนที่ปูด้วยยางมะตอยอย่างดีและรู้สึกปลอดภัยจากการปกป้องของตำรวจและกองทัพแม้หลายคนจะมีความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับการยื่นภาษีแต่หลายคนก็ยังไม่รู้จักประเภทต่างๆของภาษีที่มีนี่คือบางประเภทที่คุณอาจจะอยากรู้ครับประเภทที่ 1 ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเราเรียกสั้นๆว่า VAT ถูกเพิ่มเข้าไปในสินค้าและบริการของเราในหลายๆประเทศราคาสินค้ามักจะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้อยู่แล้ว 2. ภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างคือเปอร์เซ็นต์ส่วนต่างที่เราต้องจ่ายเมื่อเราซื้อบ้าน 3. ภาษีมรดกคือเงินที่รัฐได้รับเมื่อคุณเสียชีวิตและทรัพย์สินของคุณถูกส่งต่อให้กับครอบครัวหรือผู้ที่กล่าวถึงในพินัยกรรมของคุณภาษีนี้อาจเป็นภาษีเดียวที่คุณรู้สึกไม่พอใจเพราะคุณเองไม่ใช่ผู้ที่ต้องจ่ายโดยปกติจะหักจากทรัพย์สินที่คุณเป็นเจ้าของ
และแน่นอนว่าคุณอาจรู้จักเปอร์เซ็นต์ภาษีที่คุณต้องจ่ายจากรายได้ของคุณแต่มันอาจจะซับซ้อนถ้าคุณไม่เข้าใจความละเอียดอ่อนเช่นในประเทศไทยคนที่มีรายได้ไม่เกิน 150,000 บาทต่อปีก็ได้รับการยกเว้นภาษี 150,000 ถึง 300,000 บาทโดนหักภาษี 5% 300,000 ถึง 500,000 บาทโดนหักภาษี 10% 500,000 ถึง 750,000 บาทได้รับการหักภาษี 15% 750,000 ถึง 1 ล้านบาทได้รับการหักภาษี 20% และสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับขั้นที่ถูกประกาศไว้ดังนั้นอย่ารีบดีใจเมื่อเงินเดือนของคุณเพิ่มขึ้นเพราะภาษีของคุณอาจเพิ่มขึ้นเกินขีดจำกัดทำให้คุณมีเงินน้อยลงกว่าเดิมอัตราและประเภทของภาษีอาจแตกต่างกันในแต่ละประเทศราคาสินค้าและบริการก็เพิ่มขึ้นด้วยดังนั้นคุณต้องพิจารณาทางเลือกทั้งหมดและศึกษาภาษีของประเทศต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจย้ายที่อยู่ไปยังประเทศอื่นๆมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือพูดคุยเรื่องการเงินก่อนนอนเราทุกคนชอบเงินเพราะมันให้ความสบายให้โอกาสและบางครั้งก็ให้คิว VIP ในดิสนีย์แลนด์ด้วยแต่มันก็อาจเป็นสาเหตุหลักของความไม่มีความสุขและความไม่สบายใจได้เช่นคุณอาจรู้สึกวิตกกังวลเมื่อต้องขอเงินที่ยืมมาจากเพื่อนคืนหรือไม่รู้ว่าจะจัดการกับสถานการณ์การเงินอย่างไรเมื่อเจอปัญหาในชีวิตคู่ของคุณการจัดการการเงินสามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้มากมายและหลายครั้งมันก็นำไปสู่การเลิกราสาเหตุคือผู้คนมักไม่รู้วิธีพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังและซื่อสัตย์หลายคนปล่อยให้ความคิดลบและความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนองทำลายรากฐานของความสัมพันธ์หนังสือเล่มนี้ได้บอกเคล็ดลับเหล่านี้เพื่อให้คุณจัดการกับสถานการณ์ทางการเงินและความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ไว้หลายข้อครับเช่น 1. พูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างสม่ำเสมอมันอาจเป็นเพียงแค่การพูดคุยสั้นๆทุกสัปดาห์เกี่ยวกับปัญหาใดๆที่คุณเผชิญอยู่ก็ได้ครับ 2. ตัดสินใจว่าคุณจะจัดการเรื่องการเงินอย่างไรคุณจะแบ่งค่าใช้จ่ายอย่างไรคุณทั้งสองจะมีส่วนร่วมยังไงเมื่อซื้อบ้านและถ้าหากมีคนหนึ่งที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกจะจัดการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นยังไง 3. ตั้งกฎที่ครอบครัวของคุณจะปฏิบัติตามเช่นค่าใช้จ่ายประเภทไหนที่จ่ายได้เลยหรือประเภทไหนที่จะต้องหารือร่วมกันก่อน 4. ยึดมั่นในงบประมาณที่กำหนดไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว 5. แบ่งปันความยากลำบากและความวิตกกังวลเรื่องเงินกับคู่ของคุณเพื่อนสนิทหรือญาติที่ไว้ใจได้เท่านั้น 6. ขอคำปรึกษาทางการเงินจากผู้เชี่ยวชาญถ้าจำเป็นและสุดท้ายระวังอิทธิพลจากโซเชียลมีเดียเช่นการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอาจทำให้คุณรู้สึกแย่กับสถานการณ์ของตัวเองได้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังสือ Money a User Guide เรามาสรุปกันสั้นๆนะครับการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการหนี้สินการลงทุนหรือแม้กระทั่งการเตรียมความพร้อมสำหรับวัยเกษียณการมีความรู้พื้นฐานทางการเงินช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความยากจนและปัญหาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นได้นอกจากนี้การสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องเงินในครอบครัวหรือกับคู่ชีวิตก็สำคัญไม่แพ้กันครับเพื่อสร้างความเข้าใจและหลีกเลี่ยงปัญหาทางการเงินที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์นั้นการตั้งเป้าหมายทางการเงินและการมีแผนที่ชัดเจนจะช่วยนำพาคุณไปสู่อนาคตที่มั่นคงและร่ำรวยได้การลงทุนที่ดีที่มีการวางแผนและมีการเตรียมความพร้อมทางการเงินจึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่มีคุณภาพและมั่นคงทางการเงินในอนาคตวันนี้เนื้อหาก็จบลงแล้วนะครับพบกับผมนิววีรชัยได้ใหม่ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์และหากเนื้อหาวันนี้เป็นประโยชน์ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ